วัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมทิชานนท์และในวันนี้ผมจะชวนทุกคนมารู้จักและเรียนรู้แหล่งตัดหินโบราณซึ่งเป็นวัสดุหลักที่สำคัญสำหรับนำไปใช้ในการก่อสร้างปราสาทในวัฒนธรรมของโบราณณแหล่งตัดหินโบราณบ้านส้มกบงามกันนะครับไปกันเลยแหล่งตัดหินโบราณบ้านส้มกบงามตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านส้มกบงามหมู่ที่ 9 ตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของเมืองโบราณเสมานั่นเองนะฮะระยะทางประมาณ 9 กิโลเมตรโดยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นลานหินธรรมชาติกระจายตัวอยู่ในเขตพื้นที่ป่าชุมชนปัจจุบันพบร่องรอยการตัดหินทรายสีแดงรวมทั้งสิ้น 4 จุดเลยนะฮะถ้าดูคลิปนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปโดยแหล่งตัดหินโบราณบ้านส้มกบงามนี้นะฮะยังเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่อุทยานธรณีโคราชหรือโคราชจีโอพาร์คด้วยนะฮะเพราะปรากฏร่องรอยกิจกรรมและภูมิปัญญาของมนุษย์ที่ใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างหินทรายไปรังสรรค์ให้ก่อเกิดสิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นทางวัฒนธรรมนั่นเองนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดที่1นะฮะหม้อหิน 800,000 ปีจุดที่1หม้อหิน 800,000 ปีมีการพบร่องรอยของการสกัดหินทรายโดยหลุมที่1มีการสกัดหินทรายออกไปแล้วทั้ง2ด้านนะฮะด้านฝั่งขวาเนี่ยสกัดหินออกไปจำนวน9ก้อนและทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยสกัดหินออกไปจำนวน7ก้อนเลยนะฮะเมื่อสังเกตอยู่ด้านข้างของก้อนหินทรายจะพบว่ามีร่องรอยเครื่องมือที่ใช้ในการสกัดนักวิชาการส่วนใหญ่คาดว่าน่าจะเป็นเครื่องมือเหล็กประเภทสิวนั่นเองนะฮะนอกจากนี้ยังพบหลุมกุมพลักด้วยนะฮะโดยชาวบ้านเรียกกันว่าหม้อหิน 800,000 ปีนั่นเองนะฮะซึ่งเกิดจากกระแสน้ำพัดพาเม็ดกรวดไหลเป็นกระแสวนจนหลุมขยายตัวใหญ่ขึ้นนะฮะและเป็นหลุมลึกลงไปในพื้นหินคล้ายหม้อตาลผนังหลุมเรียบนักธรณีได้วิเคราะห์หาอายุของหลุมกุมพลักแล้วนะฮะจากตะกอนจึงทราบว่ามีอายุประมาณถึง 800,000 ปีเลยนะฮะตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่2แล้วนะแหล่งหินตัดพันปีนะฮะด้านหลังของผมนี่เองนะฮะจุดที่2แหล่งหินตัดพันปีบริเวณหลุมที่2นี้นะฮะพบร่องรอยหินตัดมากถึง19ก้อนเลยนะฮะและโดดเด่นกว่าหลุมอื่นคือมีร่องรอยการสกัดของสิวถึง3ชั้นเลยนะฮะอาจบ่งบอกว่าชั้นหินบริเวณนี้มีเนื้อหินที่เหมาะสมต่อการตัดมีความหนามากพอและมีรอยแตกที่ชัดเจนเป็นแนวยาวทำให้สามารถตัดหินได้ง่ายกว่าหลุมอื่นๆเลยนะฮะหินตัดในพื้นที่บ้านส้มกบงามนี้นะฮะจัดอยู่ในกลุ่มหินโคราชหมวดหินโคกรวดเป็นหินทรายและหินทรายแป้งสีน้ำตาลแกมแดงและสีน้ำตาลแกมม่วงนะฮะชั้นบางถึงหนาการคัดขนาดปานกลางบางบริเวณพบก้อนกรวดที่เชื่อมประสานด้วยแร่แคลเซียมอยู่บนสุดของชั้นหินพื้นผิวหินมีการปริแตกเป็นมุมเหลี่ยม 5-6 มุมเลยนะฮะซึ่งเป็นกระบวนการผุพังทางกายภาพที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของหินที่ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ในตอนกลางวันสลับกับอุณหภูมิที่ลดลงในตอนกลางคืนทำให้หินขยายตัวและหดตัวจนผุพังปริแตกตามพื้นผิวโดยรอบเรียกว่าหมอนหินซ้อนหรือซันแครกนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็คือจุดที่3นะครับแหล่งหินตัดในป่าเตียงรังเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรายละเอียดกันข้างในนะฮะว่ามีร่องรอยของอะไรบ้างจุดที่3แหล่งหินตัดในป่าเตียงรังพื้นที่ในบริเวณจุดที่3นี่นะฮะพบร่องรอยการตัดหินซึ่งเป็นแหล่งหินตัดหลุมที่3ที่พบในพื้นที่ของแหล่งหินตัดบ้านส้มกบงามมีขนาดประมาณ8ตารางเมตรถือว่าเป็นจุดที่เล็กที่สุดของแหล่งนี้เลยนะฮะคือจุดที่เป็นโบราณสถานนะฮะเขาจะล้อมเชือกไว้นะฮะป้องกันไม่ให้คนเข้าไปก็ห้ามเข้าไปโดยเด็ดขาดนะเดี๋ยวว่าร่องรอยทางโบราณคดีจะสึกหรอหรือว่าหายไปนะฮะพื้นที่นี้มีระบบนิเวศดั้งเดิมคือป่าเต็งรังหรือที่เรียกกันว่าป่าแดงป่าแพะป่าโคกเป็นป่าผลัดไปประเภทหนึ่งนะฮะลักษณะทั่วไปเนี่ยเป็นป่าโปร่งพื้นที่แห้งแล้งดินร่วนปนทรายกรวดหรือลูกรังด้วยนะฮะพบอยู่ทั่วไปในที่ราบและตามเนินเขาตามพื้นที่ป่ามักจะมีต้นโจทย์ต้นแปลงหญ้าเพ็กไผ่เพ็กและชนิดพันธุ์ไม้ที่สำคัญที่พบในป่าเตียงรังได้แก่เต็งรังเหียงต้นแดงต้นตะแบกนะฮะปัจจัยสำคัญที่สุดที่กำหนดการคงอยู่ของป่าเตียงรังคือ
ไฟป่านั่นเองนะฮะซึ่งมักเกิดขึ้นระหว่างเดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคมนะฮะเนื่องจากไฟเป็นตัวจัดการโครงสร้างป่าและเป็นส่วนคัดเลือกพันธุ์ไม้ถึงฤดูแล้งใบไม้ในป่าเต็งรังจะพร้อมใจกันผลัดใบและสลัดใบทิ้งจนหมดกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีหลังจากไฟป่าผ่านพ้นไปนะฮะพื้นที่ป่าจะโล่งเตียนและเมื่อได้รับน้ำฝนป่าเต็งรังก็จะกลับมาเขียวสดขึ้นอีกครั้งด้วยนะฮะโดยยาอ่อนที่ดึงดูดสัตว์กินพืชหลายชนิดเข้ามาในฤดูฝนจะมีมอสขึ้นในบริเวณนี้แสดงถึงความสมบูรณ์ของป่าแห่งนี้มอสเป็นพืชที่มีขนาดเล็กมากมอสเหล่านี้มีประโยชน์มากกับระบบนิเวศสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในแทบทุกสภาพอากาศและสามารถเติบโตได้ในหลากหลายพื้นที่ด้วยนะฮะจุดที่ 4 กระดูกไดโนเสาร์บริเวณนี้พบเศษกระดูกโบราณไม่ทราบชนิดกระจายอยู่ทั่วไปในหินกรวดมนเนื้อปูนคาดว่าเศษกระดูกเหล่านี้ถูกพัดพามาจากที่อื่นโดยกระแสน้ำหรือกระแสลมและพบชั้นหินเฉียงระดับโดยเอียงเทเป็นมุมกับแนวระดับชั้นหินปกติเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทิศทางของกระแสน้ำหรือกระแสลมซึ่งมีผลต่อการตกจมของตะกอนดินทรายทำให้ไม่อาจตกจมแบบปกติได้ต้องเอียงเทไปในแนวตามกระแสน้ำหรือกระแสลมจึงมักพบชั้นหินย่อยๆตามแนวขวางหรือทำมุมกับชิ้นหินปกตินั่นเองนะฮะและแต่ละชั้นบางทำองศาเฉียงไม่เท่ากันสลับกันไปสลับกันมาหินกรวดมนมีเนื้อปูนเป็นส่วนประกอบทำให้เกิดการผุพังทางเคมีซึ่งเป็นกระบวนการที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในอาศัยการทำปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างแร่ธาตุภายในหินและปัจจัยต่างๆในธรรมชาติเช่นการสัมผัสกับน้ำหมายถึงน้ำฝนนะฮะออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศจนเกิดสนิมหรือเกิดกรดชนิดต่างๆที่สามารถกัดกร่อนและย่อยสลายภูเขาหินจนเกิดโพรงเป็นถ้ำต่างๆได้ง่ายนะฮะตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ 5แล้วนะครับตำนานถ้ำเสือนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดกันนะครับว่ามีอะไรบ้างข้างในจุดที่ 5 ตำนานถ้ำเสือในอดีตชาวบ้านอาศัยอยู่ใกล้บริเวณป่าท้ายหมู่บ้านมีอาชีพเลี้ยงวัวและควายแต่ปรากฏว่าวัวควายได้ลดจำนวนลงเรื่อยๆโดยไม่ทราบสาเหตุนะฮะชาวบ้านจึงเกิดความสงสัยว่าทำไมวัวควายนั้นหายไปไหนหายไปได้อย่างไรวันหนึ่งชาวบ้านเข้าไปหาของป่าจึงพบเสือตัวใหญ่กำลังกินวัวที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้และได้ลากวัวข้ามลำธารเข้าไปในถ้ำชาวบ้านจึงเรียกป่าแห่งนี้ว่าป่าถ้ำเสือนั่นเองนะฮะลำธารที่ชาวบ้านบอกกล่าวอาจเป็นทางน้ำในอดีตสันนิษฐานว่าเคยใช้ในการขนส่งหินทรายจากแหล่งหินตัดบ้านส้มกุบงามลำเลียงหินตามน้ำไปยังเมืองยุคสมัยโบราณเพื่อใช้ในการก่อสร้างซึ่งคาดว่าการขนส่งหินทรายในสมัยก่อนนั้นมีอยู่2รูปแบบนั่นก็คือการขนส่งทางน้ำและใช้ช้างลากนะฮะป่าต้นน้ำที่สมบูรณ์ก่อให้เกิดแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งสามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำนั้นได้และเมื่อมีการตัดไม้ทำลายป่าทำให้น้ำบริเวณนี้เหือดแห้งไปจนกระทั่งชาวบ้านในพื้นที่บ้านส้มกบงามได้ร่วมมือกันอนุรักษ์เป็นป่าชุมชนแหล่งน้ำจึงเริ่มกลับมามีปริมาณที่มากขึ้นอีกครั้งนะฮะตรงนี้ก็คือจุดที่ 6นะครับพญาเต่า100 ล้านปีเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะจุดที่ 6 พญาเต่า100 ล้านปีมีการพบซากฟอสซิลเต่าในบริเวณนี้นะฮะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Kissicumimus coradensis เป็นเต่าน้ำจืดในวงเต่าจมูกหมูหรือเต่าบินซึ่งเป็นสกุลที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะฮะในประเทศไทยซากดึกดำบรรพ์นี้มีขนาดของกระดองยาวประมาณ35เซนติเมตรนะฮะอายุประมาณ113ถึง100 ล้านปีเลยนะฮะอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้นจากรายงานการศึกษาในปีพ.ศ. 2548 พบว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ชนิดใหม่ของโลกเลยนะฮะโดยตั้งชื่อตามแหล่งที่พบตัวอย่างมากที่สุดนั่นก็คือจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะฮะปัจจุบันซากนี้ถูกจัดเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์แล้วนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดที่ 7แล้วก็จุดที่8นะฮะซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันเลยนะฮะจุดที่7นี่เขาเรียกว่ารอยตีนยักษ์นะครับแล้วก็จุดที่8นี่เรียกว่าจุดซิลโบราณสร้างเมืองนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างจุดที่ 7 รอยตีนยักษ์ในบริเวณนี้พบแอ่งที่มีรูปร่างคล้ายรอยเท้าขนาดใหญ่และในบริเวณเดียวกันนี้ยังพบหลุมกุมพลักซึ่งเกิดจากกระแสน้ำที่ไหลอย่างรวดเร็วพัดพาเม็ดกรวดทรายและเศษไม้กลายเป็นหินหมุนวนในบริเวณที่ขรุขระหรือมีรอยแตกของท้องแม่น้ำที่เป็นลานหินแข็งจากนั้นจึงขัดสีพื้นท้องแม่น้ำจนกร่อนและกัดลึกลงไปในแนวดิ่งและเมื่อเวลาผ่านไปทำให้เกิดเป็นหลุมลึกและใหญ่ขึ้นนั่นเองนะฮะ
จุดที่ 8 ซิลโบราณสร้างเมืองแหล่งหินตัดบ้านส้มกบงามนี้นะฮะสันนิษฐานว่ามีความเชื่อมโยงกับแหล่งโบราณคดีในเขตพื้นที่ใกล้เคียงเช่นเมืองเสมาพระนอนหินทราย 1,300 ปีที่วัดธรรมจักรเสมารามเนื่องจากเป็นแหล่งวัสดุหินทรายสีแดงที่ใกล้ที่สุดที่สามารถนำมาตกแต่งกันปราสาทเป็นห้องๆและแกะสลักเป็นใบเสมารวมทั้งเพื่อเสริมประกอบกับหินทรายสีขาวเทาของโบสถ์หินภูพานในการสร้างฐานเจดีย์ด้วยนะฮะแหล่งตัดหินบ้านส้มกบงามนี้นะยังพบร่องรอยการสกัดหินหลายรูปแบบเช่นเป็นเส้นแนวยาวทรงกลมและสี่เหลี่ยมจากเครื่องมือเหล็กประเภทสิวซึ่งมีลักษณะส่วนปลายแบนคมหลายขนาดมีด้ามจับค่อนข้างหนาไว้สำหรับค้อนตอกลงไปให้ส่วนคมที่ปลายสิวเซาะหินทรายแล้วตัดแบ่งออกเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะฮะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดสำหรับคลิปนี้ลากันก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ